และที่จังหวัดตรังบ้านบริเวณริมถนนเพชรเกษมตรังพัทลุงตำบลนายงเหนืออำเภอนายงอยู่ในสภาพพังเสียหายหลังพายุฤดูร้อนพัดถล่มในหมู่บ้านเมื่อเย็นวานนี้ทำให้ต้นยางนาขนาดใหญ่โค่นล้มทับบ้านพังเสียหายส่วนตำบลนายงใต้ก่อนเกิดพายุฤดูร้อนมีฝนตกและเกิดลมแรงทำให้ต้นไม้โค่นล้มกระแสไฟฟ้าขัดข้องรวมทั้งบ้านในหลายหมู่บ้านถูกพายุพัดเสียหายกว่า30 หลังค่ะ